วัดไม่ประมาณนะนี่ปืนเดียวในชีวิตไม่ใช่อยู่บ้านใส่ใช้อยู่บ้านนี่ไหมใช้อยู่บ้านนี่ไหมด้านหลังคนหรือเปล่าดูสักหน่อยนี่ระบบเองนี่เก็บกดคนหายากเจอมาคนจากทันวอเสียกับบนอยู่คนที่ไม่ได้ใส่สกินไม่ใช่เล่นโชว์ไม่ใส่สกินไปให้โลกรู้ว่าวิธีการเล่น MP ว่าใส่สกินเป็นยังไงไม่ได้ว่ายิงรัวนะมันหาคนกันยังไงเนี่ยยิงกันปิ้วปิ้วเลยไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากทางข้ามไม่ได้วิ่งสองยาวนี่ต้องโชว์สกินให้โลกรู้ซะหน่อยแล้วโชว์ไม่ได้ไม่เจอคนมาเราจบเกมเลยค่าแค่หนึ่งคนดูเลยคอยดูเดี๋ยวจะแค่หนึ่งคนดูคนบนป้อมสายกระสุนเป็นลังคนป้อมไม่ตรงนี้แหละยองดูถ้าคุณใช้ตรงนี้ได้ที่หนึ่งไหมโง่หรือฉลาดตามไม่ถึงคนโอ้โหอุตส่าห์จะโชว์เพียงพอขึ้นมาปุ๊บไม่เจอคนซะงั้นของคนนะจ๊ะมันก็เลยบอกว่าไม่ต้องเก็บแล้วแหละทำมันไม่ต้องเก็บแล้ว
ปัญญาชีวิตมึบมึบขอหมวกซิโอ้โหหมอกก็รีบเนาะโอ้โหหมอกอย่างไวโอ้โหวงก็ไกลเกินเขาย่อปัญญาก่อนปัญญาวิ่งเลยครับวงโคตรรีบเหมือนเราทำอะไรให้นายเขียนก็คนไม่จำเป็นวงอย่างแรงแล้วเร็วด้วยไม่ใช่เร็วหรอกเลือดรถเร็วอะไรไม่หรอกถามชิงแพ้พรำพาคนอยู่ไหนคุณจะไม่ต้องถามมาจากไหนกันวงฟ้าเราคนโง่โอ้ยมันก็ยิงเรากูไม่ฟักกิ้งตายแน่เลยตายแน่ยากองสุดท้ายชีวิตนั่นว่าแล้วก็ไม่อยากแบ่งคนอร่อยเขาแบบนี้